ในโลกยุคโบราณผู้คนในดินแดนต่างๆมักคุ้นเคยกับการต่อสู้เป็นประจำโดยการต้องทำศึกสงครามกับกองทัพต่างๆอยู่เสมอทั้งเพื่อขยายอาณาเขตหรืออาจจะปกป้องตนเองจากการรุกรานของศัตรูการรบนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สำคัญเทียบเท่าการเพาะปลูกการค้าขายหรือการสร้างเมืองด้วยเหตุนี้ตลอดช่วงประวัติศาสตร์จึงปรากฏหน่วยรบระดับหัวกะทิหลายหน่วยที่ได้รับการยกย่องในความกล้าหาญและฝีมือการสู้รบที่เก่งกาจจนเป็นที่น่าจดจำดังเช่น5หน่วยรบชั้นยอดที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในยุคโบราณที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้ครับ 1. กองกำลังอมตะแห่งเปอร์เซียหน่วยรบจากจักรวรรดิอะเคเมนิดแห่งเปอร์เซียซึ่งเรืองอำนาจในช่วง 550-330 ปีก่อนคริสตกาลเรียกได้ว่าเป็นกองกำลังที่ทรงอิทธิพลอย่างแท้จริงของโลกยุคโบราณมีอำนาจเหนือหลายประเทศในบริเวณตะวันออกกลางและเอเชียไมเนอร์หรือตุรกีในปัจจุบันโดยหน่วยกองกำลังอมตะจะมีทหารสังกัดอยู่ 10,000 คนประกอบไปด้วยทหารชาวเปอร์เซียเป็นหลักร่วมกับชาวมิสและชาวเอลามหรือเอลาไมต์ซึ่งจะเป็นทั้งองครักษ์ให้กับกษัตริย์เปอร์เซียและเป็นกองหนุนที่น่าเกรงขามส่วนสาเหตุที่เรียกขานกันว่ากองกำลังอมตะก็เพราะเฮโรโดตุสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโบราณนั้นได้กล่าวไว้ว่าเมื่อทหารคนใดในหน่วยเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยจะมีทหารคนใหม่เข้ามาแทนที่ทันทีเพื่อไม่ให้มีจำนวนน้อยกว่า 10,000 คนแต่นักประวัติศาสตร์บางคนได้ตั้งข้อสงสัยว่าเฮโรโดตุสอาจเข้าใจภาษาเปอร์เซียดั้งเดิมคลาดเคลื่อนโดยสับสนระหว่างคำว่าอนุสิยะที่แปลว่าผู้ติดตามหรือสหายกับคำว่าอนาลซาที่แปลว่าอมตะและหน่วยรบนี้อาจจะเป็นเพียงกองกำลังหรือส่วนหนึ่งในกลุ่มผู้ติดตามของกษัตริย์เซอร์ซิสแห่งเปอร์เซียเท่านั้นต่อมาในยุคหลังๆเมื่อมีการพูดถึงกองกำลังอมตะก็มักจะมีการกล่าวถึง Apple Barriers หรือผู้ถือ Apple หน่วยทหารหัวกะทิที่น่าจะได้รับการพัฒนาต่อยอดมาและรับหน้าที่เป็นองครักษ์ส่วนพระองค์ให้กับกษัตริย์เปอร์เซียเช่นเดียวกันโดยเชื่อกันว่า Apple Barriers นั้นเป็นหน่วยรบชาวเปอร์เซียจำนวนประมาณ 1,000 คนที่คัดเลือกมาจากหน่วยนักรบอมตะที่มีสัญลักษณ์สำคัญคือจะถือหอกที่ส่วนปลายมีทองคำลูกกลมเหมือนแอปเปิลถ่วงอยู่ซึ่งกองกำลังอมตะแห่งเปอร์เซียก็ถืออาวุธแบบเดียวกันนี้แต่จะต่างจากนายทหารทั่วไปตรงที่จะถ่วงน้ำหนักด้วยเงินการดำรงอยู่ของ Apple Barriers นั้นได้รับการยืนยันในช่วงที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเข้ารุกรานเปอร์เซียในรัชสมัยของพระเจ้าดาไรอัสที่ 3 แห่งเปอร์เซียในยุทธการอิซัสประมาณ 333 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งในเวลาต่อมาอเล็กซานเดอร์มหาราชได้รวมกองกำลังอมตะกับกองกำลัง Apple Barriers เข้าไว้ในกลุ่มผู้ติดตามของพระองค์และราว 323 ปีก่อนคริสตกาลหลังจากอเล็กซานเดอร์มหาราชสิ้นพระชนกองกำลังอมตะก็เหมือนจะสูญสลายตามไปด้วย 2. กองกำลังศักดิ์สิทธิ์แห่งทีฟส์หน่วยรบติดอาวุธที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์โบราณและประวัติศาสตร์โลกเพราะเนื่องจากวิธีในการจัดกองกำลังคือสมาชิกหน่วยที่มีอายุมากกว่าจะถูกจับเข้าคู่กับคนที่อ่อนเยาว์กว่าจำนวน150คู่ซึ่งแนวคิดนี้เป็นไปตามอุดมคติทางวัฒนธรรมกรีกที่ชายอายุมากกว่านั้นจะคอยชี้แนะและสั่งสอนชายที่อายุน้อยกว่านอกจากนี้ทั้งคู่จะต้องเรียนรู้และพยายามดำเนินชีวิตเหมือนเช่นคู่รักที่มีความจงรักภักดีต่อกันและกันความสัมพันธ์ดังกล่าวเป็นแนวคิดความรักในอุดมคติชาวกรีกโบราณที่เชื่อว่าความจงรักภักดีของคู่รักจะส่งเสริมความรักต่อหมู่คณะที่ไม่มีวันสั่นคลอนแม้จะอยู่ในสนามรบรวมถึงความรู้สึกอับอายในสายตาของคนรักหากยอมแพ้หรือท้อถอยฉะนั้นทั้งคู่จึงต้องยืนหยัดเผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อปกป้องกันและกันผู้ที่คิดริเริ่มจัดกองกำลังศักดิ์สิทธิ์แห่งทีฟส์คือผู้บัญชาการทหารแห่งทีฟส์กอกิดัสเมื่อประมาณ378ปีก่อนคริสตกาลโดยคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติดีที่สุดทั้งด้านความกล้าหาญรูปร่างและการต่อสู้จากนั้นก็จะเข้ารับการฝึกอบรมทางกายภาพทั้งมวยปล้ำขี่ม้าตลอดจนการเต้นรำที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมความผูกพันระหว่างกันและกันช่วงเวลานั้นกองกำลังศักดิ์สิทธิ์แห่งทีฟส์มีส่วนร่วมในสมรภูมิครั้งสำคัญมากมายตลอดระยะเวลาราว 40 ปีจนกระทั่ง 338 ปีก่อนคริสตกาลก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับกองกำลังมาซิโดเนียของพระเจ้าฟิลิปที่ 2 บิดาของอเล็กซานเดอร์มหาราชในยุทธการครั้งสำคัญที่คาโรเนียซึ่งกองกำลังศักดิ์สิทธิ์แห่งทีฟส์ทั้ง 300 คนต่างก็ไม่ยอมจำนนและเลือกที่จะปลีชีพในสนามรบแทน 3. กองทหารม้าคอมพาเนียนของอเล็กซานเดอร์มหาราช
กองทหารม้าคอมแพเนียนหรือกองทหารม้าเฮไตรอยที่มีความหมายว่าสหายผู้ร่วมเดินทางที่ใกล้ชิดกับกษัตริย์มากที่สุดเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพในตำนานอย่างกองทัพมาซิโดเนียอันโด่งดังของอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นกองกำลังระดับสูงซึ่งในบรรดากองทัพมาซิโดเนียด้วยกันมีเพียงไม่กี่หน่วยเท่านั้นที่อยู่เหนือกองทหารม้านี้กองทหารม้าคอมแพเนียนรับหน้าที่เป็นทั้งองครักษ์ของราชวงศ์เป็นกองกำลังติดอาวุธชั้นยอดและเป็นหัวหอกที่แท้จริงของกองกำลังผสมมาซิโดเนียที่อเล็กซานเดอร์นำทัพด้วยตนเองซึ่งตามแบบแผนแล้วกองทหารม้าคอมแพเนียนจะประจำการทางด้านขวาของแนวรบซึ่งบ่อยครั้งจะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบเชิงรุกมากที่สุดโดยขณะที่พลหอกมาซิโดเนียทำการปิดล้อมและตรึงกำลังศัตรูจำนวนมากกองทหารม้าที่มีความคล่องตัวสูงจะพุ่งเข้าโจมตีจุดอ่อนในแนวข้าศึกหรือรุกขนาบข้างและตัดกำลังแนวหลังของศัตรูกองทหารม้าคอมเพเนียนจะเริ่มจัดตั้งตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟิลิปที่2ผู้เป็นพระราชบิดาก่อนจะประสบความสำเร็จสูงสุดในสมัยของอเล็กซานเดอร์มหาราชภายในหน่วยประกอบด้วยทหารชาวมาซิโดเนียรวมกับพันธมิตรของเมืองเทสซัลลีของกรีซอิลิเรียและดินแดนอื่นๆโดยจัดแบ่งออกเป็น8อิเลียหรือปีกแต่ละปีกนั้นมีจำนวนทหารม้าที่มีทักษะและความสามารถสูงถึงจำนวน 200-300 คนส่วนปีกที่กษัตริย์นำด้วยตนเองจะมีการจัดตั้งหน่วยทหารม้าอารักขาหัวกะทิขึ้นมาโดยเฉพาะเรียกได้ว่าเป็นหน่วยรบชั้นยอดของชั้นยอดอีกทีหนึ่งสำหรับกษัตริย์นักรบอย่างฟิลิปและอเล็กซานเดอร์กองทหารม้าคอมเพเนียนยังเป็นดั่งราชสำนักเคลื่อนที่ที่ประกอบไปด้วยเพื่อนสนิทขุนนางและพันธมิตรผู้ปกครองอีกหลายคนดังนั้นเมื่อมองจากมุมนี้กองทหารม้าคอมเพเนียนจึงไม่ใช่เพียงหน่วยรบเท่านั้นแต่ยังเป็นศูนย์กลางทางสังคมของมาซิโดเนียและราชสำนักอีกด้วยในช่วงแรกผู้ที่ฝึกสอนหน่วยทหารม้านี้คือนายพลฟิโลทัสแต่หลังจากที่ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานแล้วอเล็กซานเดอร์ได้ตัดสินใจแบ่งอำนาจในการสั่งการหน่วยรบนี้ให้แก่ไคลตัสกับเฮฟิสเทียนเพื่อนสนิทและนายพลคนสำคัญของเขาโดยนักประวัติศาสตร์แสดงความคิดเห็นว่าอเล็กซานเดอร์กลัวว่าอำนาจที่อยู่ภายใต้ผู้บัญชาการเพียงคนเดียวอาจจะทำให้เกิดรัฐประหารได้ซึ่งบ่งชี้ว่าหน่วยรบนี้มีความสำคัญอย่างมากต่อการปกครอง 4. กองพันทหารม้าที่ 10 ของจูเลียสซีซ่าร์ถือเป็นหนึ่งในหน่วยรบที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดหน่วยหนึ่งทั้งในกองทัพโรมันและในโลกยุคโบราณที่ได้รับการสนับสนุนจากนายพลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งกรุงโรมและเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของกองทัพโรมันโดยกองพันทหารม้าผ่านศึกกองนี้ถูกกล่าวถึงหลายครั้งตลอดช่วงสงครามภายใต้การนำของจูเลียสซีซ่าร์พวกเขาได้รับการยกระดับให้เป็นผู้พิทักษ์ชั้นยอดในสนามรบและมีความผูกพันกับผู้บังคับบัญชาอย่างแน่นแฟ้นก่อนจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของกองกำลังทหารโรมันโดยหลังจากประสบความสำเร็จในสเปนกองพันทหารม้าที่ 10ได้เป็นหนึ่งใน6หน่วยรบที่ซีซ่าพาไปด้วยในครั้งที่โต้กลับชาวเฮลเวติกที่อพยพเข้ามาในอิตาลีและต่อมากองพันนี้ยังได้เข้าร่วมการรุกรานกอลในช่วง58ปีก่อนคริสตกาลแสดงให้เห็นว่าซีซ่าโปรดปรานหน่วยรบนี้เป็นพิเศษและมอบความไว้วางใจสูงสุดให้ทั้งยังไม่เคยสงสัยในความภักดีของหน่วยทหารม้านี้เลยจึงได้รับใช้ใกล้ชิดในฐานะองครักษ์จนมีคำกล่าวว่าต่อให้ไม่มีใครติดตามซีซ่าไปเขาก็ยังมุ่งหน้าทำศึกต่อไปได้ขอเพียงแค่มีกองพันทหารม้าที่ 10ซึ่งเป็นกองทัพคู่ใจเท่านั้นนอกเหนือจากหน้าที่องครักษ์กองพันทหารม้ากองนี้ยังมีบทบาทโดดเด่นในสนามรบครั้งสำคัญทั้งหมดในช่วงสงครามกอลอันนำมาซึ่งชื่อเสียงในด้านความเป็นมืออาชีพและความกล้าหาญอันแน่วแน่นอกจากนี้กองพันทหารม้าที่ 10ยังมีส่วนสำคัญในการต่อสู้และชัยชนะหลายครั้งของซีซ่าเช่นในครั้งที่สร้างสะพานข้ามแม่น้ำไรน์ครั้งแรกราว55ปีก่อนคริสตกาลการไปเยือนอังกฤษประมาณ55และ54ปีก่อนคริสตกาลสงครามกลางเมืองของโรมันในยุทธการใหญ่ที่ไดราเคียมและฟาซาลัสราว48ปีก่อนคริสตกาลรวมไปถึงการยกทัพไปแอฟริกาช่วง46ปีก่อนคริสตกาลอีกด้วยและประมาณ45ปีก่อนคริสตกาลหลังจากการต่อสู้เคียงข้างซีซ่าในยุทธการที่มุนดาในสเปนกองพันทหารม้าที่ 10ก็กลายเป็นกบฏและถูกยุบและแม้ว่าจะได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่หลังจากการลอบสังหารซีซ่าจนถึงแก่ชีวิตเมื่อราว44ปีก่อนคริสตกาลแต่พวกเขาก็ไม่ใช่กองทหารม้าโรมันของจูเลียสซีซ่าร์อันยิ่งใหญ่อีกต่อไปจนนักประวัติศาสตร์อดสงสัยไม่ได้ว่ากองทหารใหม่นี้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับกองทหารม้าผ่านศึกแห่งกอลหรือไม่ 5. องครักษ์วารันเจียนแห่งไบเซนไทน์
นักรบวารันเจียนเป็นนักรบที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 10 ถึง 14 ก่อนคริสตกาลโดยเริ่มต้นจากรัชสมัยของจักรพรรดิเบซิลที่ 2 แห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์ได้ทำข้อตกลงกับจักรพรรดิวลาดิมีร์ที่ 1 แห่งเคียฟในการส่งนักรบชาวนอร์ด 6,000 คนจากเคียฟไปช่วยจักรวรรดิไบเซนไทน์ซึ่งทหารนอร์ดชาววารันเจียนกลุ่มแรกที่ส่งไปมีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้ได้รับชัยชนะหลายครั้งช่วยรักษาเสถียรภาพการปกครองของจักรวรรดิเบซิลไว้ได้ก่อนจะกลายเป็นต้นแบบการจัดตั้งหน่วยนักรบไวกิ้งที่ต่อสู้เพื่อผู้ปกครองโรมันตะวันออกมาหลายศตวรรษติดต่อกันในฐานะทหารรับจ้างชาวนอร์ดและองครักษ์ชั้นยอดของจักรวรรดิชาววารันเจียนมักทำหน้าที่เป็นนักรบรับจ้างของเหล่าผู้นำที่มีอำนาจโดยพวกเขาจะให้คำปฏิญาณว่าจะต่อสู้และตายเพื่อเจ้านายของตนซึ่งเป็นคุณลักษณะของผู้คุ้มกันที่เหล่าผู้ปกครองมองหานอกจากนี้กษัตริย์องค์ใดที่สามารถจ้างวานนักรบเหล่านี้มาคุ้มกันตนเองได้ถือเป็นการเป่าประกาศสถานะและแสดงให้เห็นถึงบารมีผ่านการบังคับบัญชากองทหารที่ดุดันกลุ่มนี้ไม่ค่อยมีใครทราบเรื่องราวของเหล่าองครักษ์วารันเจียนมากนักรับรู้ข้อมูลกันแต่เพียงว่าพวกเขามักมีบทบาทปรากฏในกองทัพไบเซนไทน์ทั้งในฐานะผู้ติดตามและทหารในสนามรบโดยจะได้รับค่าตอบแทนเป็นทองคำนักรบนอร์ดผู้ทรงพลังเหล่านี้ยังปรากฏให้เห็นอยู่เป็นประจำผ่านจารึกผลงานศิลปะและภาพเขียนบนฝาผนังที่บ่งบอกว่าจักรพรรดิในฝั่งตะวันออกต้องพึ่งพาพวกเขาอย่างมากในการเป็นเสาหลักแห่งศักดิ์ศรีและอำนาจทั้งยังเป็นแกนนำของราชสำนักกรุงคอนสแตนติโนเปิลประวัติศาสตร์ฝั่งสแกนดิเนเวียนักรบวารันเจียนมักปรากฏในนิยายเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านรวมไปถึงบันทึกต่างๆและจากข้อความในจารึกที่มีการกล่าวไว้ไกลถึงไอซ์แลนด์ระบุว่าการรับราชการในราชสำนักกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้พัฒนาไปสู่อาชีพที่มีสถานะสูงส่งดึงดูดให้บุคคลและกลุ่มนักรบกระตือรือร้นที่ต้องการจะสร้างชื่อเสียงและความมั่งคั่งมารวมตัวกันโดยนักรบที่จะมาสังกัดในหน่วยรบนี้จะคัดเลือกมาจากชาวรัสชาวไวกิ้งสแกนดิเนเวียรวมถึงทหารจากไอซ์แลนด์สวีเดนและนอร์เวย์ในสนามรบองครักษ์วารันเจียนจะสวมชุดเกราะหนักใช้อาวุธเป็นดาบยาวแบบนอสและขวานอันเป็นที่มาของคำเรียกว่า X-Men หรือมนุษย์ขวานโดยพวกเขาจะถูกวางตำแหน่งให้เป็นกองหนุนของหน่วยจู่โจมที่จะออกรบก็ต่อเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญและต้องการตัดสินชี้ขาดชาววารันเจียนถูกหยิบยกมากล่าวถึงเรื่อยมาจนกระทั่งในปี 1404 ที่ดูเหมือนว่าโชคชะตาของพวกเขาจะเสื่อมถอยลงตามอำนาจของจักรวรรดิไบเซนไทน์และโลกของชาวไวกิ้งที่ถูกลดบทบาทลงตามลำดับ